ถ้ารองเท้าปริ้นได้แบบนี้ไม่ต้องเสียเงินซื้อรีเซลราคาแพงๆแล้วครับอยากได้ทาวิสสีไหนก็แค่กดปุ่มปริ้นได้เลยครับผมแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับดังแพนด้าคู่นี้นะครับใช้วัสดุพลาสติกเส้นใยเรซินที่ใช้ในเครื่อง 3D Printing นะครับทำการปริ้นรองเท้าคู่นี้ออกมานะครับคือมันไม่ได้ใช้หนังยางหรือโฟมแบบรองเท้าจริงในการผลิตนะครับคือคู่นี้ครับมันใส่จริงไม่ได้นะครับมันเน้นโชว์กับใช้งานมากกว่านะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเทรนด์รองเท้า 3D Printing เนี่ยมันมาแรงมากๆอย่าง Air Max 1,000 Adidas 4D 3D อะครับที่หน้าตาครับมันเหมือนกับการพิมพ์ขึ้นมาเป็นชิ้นๆนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้แบบ 100% นะครับเพียงแค่แรงบันดาลใจนะครับด้านดีไซน์มันคล้ายกับ 3D Print เฉยๆถ้าทำได้จริงๆนะครับเพื่อนๆจะปริ้นคู่ไหนมาใส่ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเต็งกูนะครับถ้าคุณรักสนีกเกอร์